ครั้งหนึ่งชายคนหนึ่งถามพระพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระองค์รักแท้คืออะไรพระองค์ตรัสตอบว่ารักแท้ไม่ใช่การได้ครอบครองแต่คือการปรารถนาให้เขามีความสุขแม้ไม่ได้อยู่กับเราเพราะเมื่อเรารักด้วยความเข้าใจใจจะไม่ทุกข์จากการสูญเสียความรักที่แท้จริงไม่ผูกมัดแต่ปลดปล่อยเมื่อรักอย่างเข้าใจใจก็จะเป็นอิสระ